วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ตอนนี้พร้อมแล้วไปพบกับโชว์ฟีเจอริ่งสุดพิเศษจากวงปูสเต็ปและพิธีกรของเรากันเลยในเพลง TikTok มันบังเอิญฉันไม่มีใครพอเธอดีกับฉันเลยดีใจมากความรักเลยมาเย่มันบังเอิญว่าเห็นเธอมีใจดีจริงๆที่ฉันมีเธอเคียงข้างแต่ฉันยังไม่มั่นใจรอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารักแต่เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไรอยากฟังคำว่ารักช่วยบอกฉันทีรักไม่รักแค่นี้ง่ายๆบอกได้ไหมรีบตอบก็มันกลัวไม่ทันเธอช่วยคิดเร็วคงทำได้มันบังเอิญไม่เห็นเธอมีใครมองไปก็เหมือนว่าเธอยังว่างตัวฉันเลยวางใจมันบังเอิญว่าเห็นกันมานานเธอทำดีกับฉันไม่มีใครทำ